สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านเรือ Houseboat Thai Kitchen นะคะวันนี้เราไม่ได้มาทำอาหารนะแต่ว่าจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆในการเก็บผักพวกต้นหอมผักชีขึ้นช่ายเนี่ยไว้ในตู้เย็นให้กินได้นานๆเนาะบางทีเก็บได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยมันก็เน่าหมดละก็ที่เราจะเตรียมเนี่ยก็หาได้ในบ้านเลยก็จะมีถุงพลาสติกนะคะผ้าเช็ดจานเก่าๆแต่เลือกเอาให้มันเป็นแบบบางๆหน่อยหรือถ้ามีเสื้อเก่าที่ไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ต้องทิ้งนะคะใช้อันนั้นก็ได้เลือกตัวที่มันบางๆหน่อยอย่างอันนี้เป็นเสื้อเก่าอะไรได้หมดนะคะขออย่างเดียวอย่าไปเอาบ็อกเซอร์สามีเธอมาทำอย่างเดียว แต่เราเนี่ยจะเอาผ้าเนี่ยไปชุบน้ำเย็นชุบแล้วก็บิดพอให้มันหมาดๆนะคะต้นหอมเนี่ยเราก็จะตัดปลายมันออกนิดหน่อยตัดให้ขาดเลยชับแล้วเราก็จะเอาผ้าที่เราชุบน้ำไว้แล้วเนี่ยห่ออันนี้เนี่ยผักที่ซื้อมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปล้างก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวก่อนเราทำอาหารเนี่ยเราต้องมาล้างอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้ามันเปียกเกินไปแล้วเราเก็บเข้าไปในตู้เย็นเนี่ยมันจะทำให้ผักเน่าและเสียไวนะคะการห่อก็ทบเข้าไปพับขวาพับซ้ายแล้วก็ทับออกมาอีกทีหนึ่งนี่นี้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาใส่ถุงพลาสติกเลยค่ะนี่แล้วก็พันให้ดีไม่ให้มีอากาศเข้านะคะเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวมาทำอีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดจานนะคะชุบน้ำให้พอหมาดๆเหมือนเดิมอันนี้เราจะใส่ขึ้นช่ายดีกว่าไม่ต้องล้างนะคะถ้าไหนเจอใบอะไรที่มันเน่าเราก็เสียแล้วเราก็ตัดออกหน่อยนิดนึงเรียบร้อยนะคะก็ทับเข้าไปซ้ายขวาอย่างนี้เห็นไหมฮะเรียบร้อยวิธีนี้รับรองเลยว่าเก็บไว้ในตู้เย็นได้เกิน2 อาทิตย์ขึ้นแน่นอนผักสวนครัวเนี่ยมันมีหลายชนิดเลยนะที่สามารถเอากลับไปปลูกใหม่ได้อย่างเช่นต้นหอมแล้วก็จะมีโหระพาใบกะเพราสะระแหน่ผักบุ้งเวลาเราได้มาใช่ไหมคะเราก็มาตัดตรงยอดเนาะตัดตรงยอดแล้วเราก็กินส่วนที่เหลือไปส่วนยอดเนี่ยเราก็มาเก็บไว้แล้วก็เอามาใส่น้ำอย่างเงี้ยนี่ใส่ได้ประมาณ1 อาทิตย์เองเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมีรากละ เดี๋ยวรากเขาแข็งแรงกว่านี้หน่อยเราก็ไปปลูกในดินสามารถเก็บกินได้หลายครั้งเลยค่ะเนี่ยก็เป็นวิธีประหยัดเวลาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะผักบุ้งมันแพงสามารถกินได้อีกเผื่อมีล็อกดาวน์อีกครั้งจะได้มีอะไรกินเนาะออกไปซื้อของข้างนอกบ้านไม่ได้เดี๋ยวพาไปชมสวนหน้าบ้านดีกว่าว่าปลูกอะไรไว้มั่งนี่ที่ปลูกเอาไว้ก็จะมีผักชีใบเลื่อย อันนี้ต้องใช้เมล็ดปลูกนะคะรีบปลูกตั้งแต่ตอนช่วงเดือนมีนาเพิ่งจะขึ้นมานี่กะเพราตัดแต่ยอดแล้วก็เอาต้นมาแช่น้ำไว้ตอนนี้เช็คเมื่อเช้ารากเขายังไม่ขึ้นนะคะเพิ่งอาทิตย์เดียวคงต้องรออีกสักพักหนึ่งกะเพราแดงผัดกะเพราอร่อยมากเลยนะอันเนี้ยนี่ก็จะเป็นพวกต้นหอมที่เอามาปักไว้ตัดไปกิน2-3 รอบแล้วนะคะเนี่ยใบโหระพาแต่ตรงนี้บางวันแดดมันแรงมันก็เลยตายเลยต้องเปลี่ยนที่อันนี้เป็นผักบุ้งที่ไปได้มาจากสวนพี่คนไทยมาเมื่ออาทิตย์กว่าแล้วเนี่ยคือถ้าเนี่ยเราก็ตัดยอดแล้วก็กินส่วนที่เหลือไว้แล้วก็อันไหนที่กินไม่หมดก็แช่น้ำทิ้งไว้นะคะอย่างนี้จะเก็บได้นานกว่าเอาเข้าตู้เย็นค่ะเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมเอ่ยหวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็ถ้าชอบยังไงฝาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ